ที่มีความสำคัญกับประเทศกับประชาชนในอนาคตจะถูกส่งมาเก็บรวบรวมที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติค่ะฟิล์มกระจกนี่ก็ยังเก็บรักษาเอาไว้เพื่อที่จะให้เห็นว่าในสมัยก่อนนี่เป็นอย่างไรเดิมก็จะเป็นคลังสะสมของรัชกาลที่4รัชกาลที่5รัชกาลที่6ตอนแรกก็เก็บในหอพระสมุนวิทยาและกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านก็รวบรวมแล้วพอก่อตั้งหอจดหมายเหตุน่ะฟิล์มกระจกชุดนี้ก็ได้ส่งต่อมาที่หอจดหมายเหตุค่ะฟิล์มกระจกมีความสำคัญมากนะคะเพราะว่าตัวแมททีเรียลเองเขาก็เป็นสิ่งที่น่าทึ่งอยู่แล้วแล้วก็อายุของฟิล์มกระจกของเราเนี่ยก็100 กว่าปีฟิล์มกระจกเนี่ยมันเป็นมรดกร่วมของโลกนะมันมาในระยะสั้นๆมีความนิยมและหลังจากนั้นก็มีการพัฒนาของเทคโนโลยีการถ่ายภาพฟิล์มกระจกเองมี 30,000 กว่าแผ่นค่ะแต่ในชุดนี้นอกจากฟิล์มกระจกแล้วมันยังมีเขาเรียกภาพต้นฉบับซึ่งเป็นออริจินัลที่พริ้นท์มาจากฟิล์มกระจกในสมัยโบราณพระมหากษัตริย์เนี่ยคนจะดูหน้าไม่ได้คนไทยก็ไม่ชอบให้ใครมาถ่ายรูปกลัวว่าจะมาเอาวิญญาณไปเรื่องการถ่ายภาพเป็นของใหม่มากแล้วก็เจ้านายนิยมพวกเจ้าจอมพวกเจ้าฟ้าต่างๆก็มาเปิดห้องถ่ายภาพประจำทุกปีที่งานที่วัดเบญจในภาพหนึ่งภาพมันบอกเรื่องราวได้เป็นร้อยเป็นพันแล้วฟิล์มกระจกมีทั้งเรื่องความสัมพันธ์ต่างประเทศมีการเสด็จไปที่ต่างๆเห็นการพัฒนาบ้านเมืองเราจะเห็นว่าในยุคนี้เรารับรูปแบบอาคารเราเป็นยังไงเห็นวิถีชีวิตที่คนยังใช้การสัญจรทางเรือหรือว่าเห็นรถโบราณฟิล์มกระจกมันก็สื่อในสิ่งเหล่านี้ให้กับประวัติศาสตร์ชาติเราได้รวมทั้งให้กับเพื่อนบ้านด้วยมีฟิล์มกระจกจำนวนหนึ่งที่ถ่ายโดยผู้หญิงเจ้าจอมก๊กเนี่ยนะฮะหลายท่านก็มีความสามารถในการถ่ายภาพมากภาพของรัชกาลที่5ในปลายรัชสมัยที่ท่านไม่สบายไม่ใช่ภาพของการแต่งเครื่องเต็มพระยศมีพระมหามงกุฎมีอะไรนั่งอยู่บนพระแท่นแต่เป็นภาพที่ท่านมองไปข้างนอกแล้วก็มองเห็นเลยว่าท่านเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ท่านก็ส่งพระชราแล้วก็รอบๆท่านก็มีลูกหลานของท่านสำหรับนั้นถือว่าอันนี้เนี่ยเป็นภาพชุดที่มีความสำคัญมากที่เป็นฝีมือผู้หญิงเราต้องการให้เอกสารคงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานตึกเนี้ยฟิล์มกระจกไม่ได้อยู่ชั้นล่างเพราะนั้นโอกาสที่น้ำจะท่วมถึงยากเราจะเลี่ยงกับทางเดินของท่อแอร์ระบบดับเพลิงเราจะเป็นดับเพลิงแห้งในห้องเนี่ยจะมีการคอนโทรลตลอดว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่ตลอดระยะเวลา30 กว่าปีที่ผ่านมาคณะกรรมการประสบความสำเร็จในการที่ได้นำมรดกความทรงจำของประเทศไทยเนี่ยไปขึ้นบัญชีมรดกความทรงจำระดับโลกเนี่ยรวมทั้งหมด6 รายการแล้วนะคะตั้งแต่ตอนที่เราได้ยูเนสโกทางรัฐบาลก็ให้งบประมาณมาที่จะอนุรักษ์ฟิล์มกระจกชุดนี้เดี๋ยวนี้คนจะเข้าถึงง่ายขึ้นนะคะเพราะว่ามีการสแกนเอกสารเป็นดิจิทัลสามารถดูผ่านระบบคอมพิวเตอร์เราอาจจะมีมรดกความทรงจำที่สำคัญนะซ่อนอยู่ที่บ้านเราแต่เราอาจจะไม่รู้มรดกทางด้านเอกสารมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ามรดกที่เป็นโบราณสถานหรือมรดกภูมิปัญญาประเพณีวัฒนธรรม